เลยต้นสองน้ำนี่ สองครับ เอ้ย โอ้โห ตรงเลย สุดยอดครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ โอ้เย็ดเป็ดเอ้ยพังไหมเนี่ย กระโจก เอ้ย พี่วอทำช่องเลย อัดไว้เด้อ อัดไว้ โอ้โหเย็ดเป็ดมากเลยตอนนี้โมโหมากเลย นี่ตาตรงนี้ โมโหจะทำยังไงดีเนี่ย โอ้ดูสภาพรถดิต้นมา นี่ครับสภาพรถครับ เฮ้ยร้อนเลย ฝตกอยู่ ใช่เหรอ ตอนนี้ กินจำหนอนบุ้งได้ไหม เออ หนอนบุ้ง เออ กลัว